สวัสดีครับขณะนี้เรากำลังเทสตู้สัญญาณไฟจราจรนะครับเป็นตู้สัญญาณไฟจราจรอีกรุ่นหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษคือมันมีลักษณะของแบตเตอรี่สำรองให้สามารถใช้ไฟจราจรตอนนี้ผมปิดตู้แล้วลองมาดูที่ปลั๊กไฟนะครับนี่คือปลั๊กไฟของตัวนี้เห็นไหมครับปลั๊กไฟมันไม่ได้ต่ออยู่ตอนนี้ยังมีไฟ LED ติดอยู่ที่ตัวตู้แล้วก็มีแบตเตอรี่ลูกใหญ่อยู่1ลูกนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีการใช้งานกรณีที่เราเสียบปลั๊กก่อนอันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วกดเปิดตัวตู้นะครับจะได้ยินเสียงแล้วก็ไฟสีเขียวทำงานแล้วสัญญาณไฟจราจรมันก็จะเป็นในโหมดของแดงเหลืองเขียวครับตามปกติขณะนี้ท่านกำลังเปิดใช้งานตู้สัญญาณไฟจราจรของบริษัทเจเนเรชั่นดิจิตอลเทคโนโลยีจำกัดตอนนี้ตู้มันกำลังทำงานเข้าระบบเฟส1ก็คือเป็นสัญญาณไฟเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูในการลักษณะการทำงานในโหมดของโหมด UPS นะครับตอนนี้ไฟที่ของเรายังเสียบอยู่เราลองตัดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดไฟโอเคของปลั๊กตัวนี้ตัดไฟแล้วไฟ UPS ขึ้นเป็นไฟสีเหลืองแล้วตัวตู้เรายังเห็นว่ามันยังเข้าโหมดสัญญาณไฟจราจรอยู่ก็คือมันจะต้องทำให้ครบรอบไซเคิลไทม์มันก่อนโดยรอบไซเคิลไทม์ก็คือปล่อยทุกด้านเนี่ยได้ไฟเขียวตามโหมดโปรแกรมเดิมแล้วจึงจะตัดเข้าเหลืองกระพริบในโหมดของเขาเรียกว่าโหมดของการใช้พลังงานของแบตเตอรี่เพื่อป้องกันลักษณะแบบนี้คือเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถมันชนกันนะครับคือถ้าเราตัดเป็นไฟเหลืองกระพริบเลยรถด้านอื่นก็จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็จะรอแล้วก็มันก็จะเกิดการรีบวิ่งนะครับมันก็จะชนกันได้ดังนั้นก็คือต้องให้ครบรอบสัญญาณไฟก่อนตอนนี้ไฟโหมด UPS กระพริบนะครับก็คือใช้พลังงานจากแบตเตอรี่อยู่เป็นไฟสีเหลืองกระพริบไฟสีแดงติดด้วยก็แปลว่าเราใช้มานานแล้วนะครับแบตเตอรี่ต่ำโอเคเนี่ยตัดแล้วครับตู้สัญญาณไฟทำงานในโหมด UPS โอเคครับผมตอนนี้ตัวตู้ก็จะเห็นแล้วว่ามันตัดเข้าโหมดเหลืองกระพริบแล้วตัวตู้ก็จะอธิบายว่ามันมีไฟฟ้าขัดข้องให้ตรวจสอบระบบไฟเมนโคมไฟก็จะติดเหลืองกระพริบอย่างนี้จนกว่าจะมีไฟเข้ามาในระบบที่ถูกต้องนะครับโดยการติดแบบนี้เนี่ยจะติดได้ถึง50ชั่วโมงเลยนะครับตามจำนวนโคมที่ทดสอบเบื้องต้นก็คือ 8-10 โคมถ้าโคมน้อยกว่านั้นก็ติดได้นานกว่านั้นหรือถ้าโคมมากกว่านั้นเวลาก็เฉลี่ยก็จะลดลงมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับแต่นี้แบตเตอรี่ที่เราใช้เนี่ยแค่ขนาด75แอมป์แต่เป็นแบตแห้งนะครับก็จะสามารถใช้งานได้ถึง50ชั่วโมงถ้าออกแบบมาไม่ดีเนี่ยใช้งานแค่10ชั่วโมงก็หมดแล้วตัวตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้รุ่นใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เวลาไฟดับหรือฝนฟ้าคะนองเนี่ยระบบการไฟฟ้าไฟตัดหรือฟ้าผ่าลงโคมไฟก็ยังเป็นไฟเตือนให้กับผู้ใช้งานได้ในเวลาที่จำเป็นนะครับเราก็ออกแบบมาเพื่อประโยชน์ของผู้ใช้รถใช้ถนนจริงๆขอบคุณมากครับกับการที่ได้รับฟังรับชมในครั้งนี้